อะไรที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่ายังเป็นแบบสิ่งที่ติดในใจเราไหมอยากลองปล่อยเพลงให้ช้ากว่านี้ไอ้คนละชั้นน่ะอยากดีเลย์กว่านี้อีกสัก2 ปี เหมือนพอทำงานเร็วแล้วกดดันตัวเองว่ามันจะต้องรู้ไปหมดแล้วพอคุยกับชาวบ้านมันเหมือนทำตัวรู้ไปหมดจริงๆมันอีกเยอะมากเลยมีอะไรอยากบอกคุณพ่อคุณแม่ไหม Have fun Have fun with life มา Last Supper EP 2เหมือนเราจะวนแขกหรือเปล่าทำไมมันแบบว่าถ้าหนูรับ EP แรกก็เป็น9ถ้าหนูรับ EP 2เป็นเจ้านายเป็นเกียรติมากขอบคุณมากๆต้องมาครับขอบคุณที่เชิญผมมาอีกแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยจริงๆตอนแรกเปิดเทปเนี่ยปกติไม่ค่อยได้เจอกันตอนกลางวันเท่าไหร่บอกเลยคือเจอตอนคืนบ่อยไม่อะอีเวนต์ไงอีเวนต์ตอนนี้ก็มีเพราะว่าเขาเริ่มสงสัยช่วยสักเล็กก็เงียบเลยมากันว่ากันที่เรื่อง Last Supper ปกติถามก่อนเลยว่าเป็นคนคิดเรื่องการตายเรื่องการแบบว่าไม่มีชีวิตอยู่บ้างไหมด้วยบ่อยมากผมเป็นคนชอบอยู่คนเดียวแล้วคิดเยอะๆดูอะไรแล้วเก็บมาคิดแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่การที่แบบเก็บมาคิดแล้วเหมือนสรุปเองแล้วมันบางทีมันไปในทิศทางที่ต่อไปผิดอะไรเงี้ยออกมาแปลว่าเรากลัวไหมสิ่งเนี้ยกลัวแต่หลังๆพยายามพอมันคิดดีทำดีมันดีขึ้นนะคิดดีทำดีพอมันคิดดีทำดีพูดออกไปดีคนรอบข้างมันก็รับสารนี้ดีมันก็ดีแล้วทุกอย่างดีขึ้นฮะคือด้วยความเป็นผู้ชายมันจะน้อยลงกับทุกอย่างเพราะเป็นคนคิดมันจะมันจะระวังแต่ว่าตอนนี้มันก็สนุกขึ้นรีแลกซ์ขึ้นแล้วพี่ขอถามได้ไหมที่บอกว่าเป็นคนที่คิดเกี่ยวกับความตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยคิดว่าอะไรกลัวเสียดายว่ายังทำไม่ครบใช่เข้าใจเพราะรู้ว่ามันมีของเยอะมากที่ยังแบบที่ยังอยากทำหรือแบบทำได้อะไรเงี้ยสมมติว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันตายจริงๆยังรู้สึกว่าเสียดายปะไม่ทุกวันก็ใช้ energy มันเต็มที่จนมันเหนื่อยหลับสบายผมว่ามันก็โอเคแล้วอะอยากรู้ว่าเจ้านาย enjoy กับอะไรที่สุดช่วงนี้ขำอะไรวะเหมือนเจอตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ที่กลับมาทำงานได้แล่นมากๆอีกรอบหนึ่งกำลังสนุกและอินมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนพอจะก้าวเข้าสู่สนามทำงานเต็มตัวมันยังมีความน้อยเงินเราจะเก็บได้ไหมอย่างงู้นไอ้นี่ยังไงหน้าหลังเป็นยังไงอะไรมันยังน้อยอยู่แต่ว่าตอนนี้เหมือนเซ็ตระบบดีแล้วก็รีแลกซ์สมมุติว่าอันนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วพรุ่งนี้เราจะต้องจากโลกนี้ไปลองจินตนาการดูเราเป็นนักแสดงอยู่แล้วฉันจินตนาการเอาได้ขอเบิกเครื่องดื่มแรกเป็นเครื่องดื่มที่เจ้านายเลือกมาเลยนี่คือน้ำเก๊กฮวยครับข้อแรกก่อนเลยทำไมก่อนตายอร่อยทำไมก่อนตายเลือกน้ำเก๊กฮวยคะคุณเจ้านายค่ะถือว่ามันดื่มแล้วมันอารมณ์ดีมันมีอะไรใช่ไหมมันมีวุ้นๆอ่ะเป็นเท็กเจอร์เก๊กฮวยเลยเขาเรียกว่าเก๊กฮวยที่มีวุ้นถึงลูกออนไปถึงวุ้นน่ะเหมือนลูกออนใช่ปะเจ้านายบอกว่ากูรู้แล้วกูตายเพราะอะไรติดคอเนี่ยแหละอะไรนะคำถามทำไมเก๊กฮวยดื่มแล้วอารมณ์ดีแล้วตอนเด็กจำความได้ว่าไปทานข้าวกับพ่อแม่ที่ไหนก็จะมีเก๊กฮวยเย็นอยู่ตรงนั้นคือกินมาตั้งแต่เด็กมันทำให้เหมือนแบบเป็นเมนูที่ป๊อปอัพขึ้นมาครับที่บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเจ้านายแล้วเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เหมือนไล่ให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมว่าเราทรานส์ชีวิตมาจนเป็นเราวันนี้ยังไงบ้างเจ้านายชอบตัวเองเวอร์ชันวันนี้ที่สุดหรอไหมชอบที่สุดตอนนี้ชอบที่สุดเหมือนพอทำงานเร็วแล้วกดดันตัวเองว่ามันจะต้องรู้ไปหมดแล้วพอคุยกับชาวบ้านมันเหมือนทำตัวรู้ไปหมดแล้วมันมีเอฟเฟกต์ที่มันตามมาเยอะมากเลยโดยที่เรารู้แต่มันไม่ได้มากับคือมันไม่ได้มากับชื่อเสียงหรือรู้สึกว่าคนกรี๊ดกราดอะไรอย่างนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่รู้สึกว่าทำวนหลายรอบแบบเดิมโดยไม่มีอะไรใหม่ๆเลยแล้วมั่นใจกับสิ่งนี้ไปแล้วนึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เฟี้ยวใช่แต่จริงๆมันอีกเยอะมากเลยแล้วเพิ่ง22เองผมบอกเลยมัน22เองด้วยอายุเท่านี้หรือก่อนหน้านี้พอเรียนอยู่แล้วเราคุยกับเพื่อนๆเหมือนเขาสนุกมากเลยนะสนุกมากเรียนก็เอาอยู่แล้วเราเรียนก็ไม่ค่อยได้เท่าเขาทำงานมันก็คิดเยอะกว่าเขาพอกลับมาเที่ยวมันไม่บาลานซ์มันเหมือนมองรอบข้างแล้วมันวัยตัวเองคืออะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่แต่พอผ่อนคลายลงก็ดีขึ้นแล้วคุณเป็น perfectionist ปะเป็นแล้วทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ปะลูกอ๋อติดคอพยายามไม่เป็นเพราะว่ามันจะไปหงุดหงิดกับอะไรที่ไม่ควรจะ
มันจะไปลงกับคนรอบข้างบ้างมันจะไปอะไรที่มันจะปลิ้นนะพี่อย่าไปกำแน่นเกินอ่ะแบบมันต้องสบาย อะไรที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่า ยังเป็นแบบสิ่งที่ติดในใจเราไหม อยากลองปล่อยเพลงให้ช้ากว่านี้ไอ้คนละชั้นน่ะอยากดีเลย์กว่านี้อีกสัก2 ปี ตอนนั้นปล่อยตอนอายุเท่าไหร่คะ 56 15-16 แล้วมันตุ้มเลยอ่ะมันแบบมาเลย ใช่ซึ่งเทียบกับคนอื่นมันมีที่ซึ่งมันมีที่ดังกว่านี้เยอะมากนะแต่หมายความว่า เข้าใจ ตอนนั้นที่เป็นเด็กพ่อแม่ไม่ได้ให้อยู่ในเมืองเลยคือใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเจอเพื่อนแบบสนุกสนานลุยกันมาก แล้ววันหนึ่งมันพลิกอย่างเงี้ย เข้าใจ จากตอนแรกที่คนก็พูดก็ลูกดาราอยู่แล้วนี่มันก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากอะไรเงี้ยมันต่างนะ มันส่งผลต่อความรู้สึกของเรา นิดหน่อยความนิ่งและความมีสติและความเข้าใจว่ามันไม่ต้องใช้อารมณ์กับทุกอย่างก็ได้ แต่ว่าทุกอย่างที่มีมาผมโอเคนะทุกอย่างโอเคมาก เป็น if เป็น if ลูกตัดสินใจบางอย่างอาจจะดีกว่านี้ แต่ผมว่าทุกคนก็มีแหละไอ้สิ่งเนี้ย มันก็จะเป็น if ใช่ ไม่แต่ก็เป็น timing ที่มันเกิดขึ้น ครับ แล้วเมื่อกี้บอกว่าคน perceive เรากับการเป็นคำว่าลูกดารา เรามี perception ยังไงกับสิ่งนี้ ตอนแรกเปิดมาผมเชื่อว่ามัน negative อยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเขากำลังพูดว่าเราไม่ได้มาด้วย talent แต่ว่า พอกลับมามองกันก็มันเป็นอย่างนั้นน่ะก็เราก็เป็นลูกคนมีชื่อเสียง ซึ่งถามว่ามันเป็นคำว่าไหมเขาไม่ได้ว่าเขาแค่พูดว่า ลูกดาราดูแล ก็มองว่ามันเป็นแฟกต์ ใช่ซึ่งมองว่าก็ it's a fact yes แต่มันเราก็มีมากกว่านั้นพ่อแม่ปูชีวิตมาให้อย่างดีให้ในสิ่งที่เด็กคนหนึ่งต้องการครบ feeling ไม่ได้ขาดหายเลยแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆปกติผมว่าโอเคแล้ว ในวัยดีก็ถือว่าพอใจ พอใจ ในชีวิต ใช่ เราเชิญอาหารจานหลักมาสิ จาดานี่ก็คืออาหารจานหลักมาถึงแล้ว ส้มตำคอหมูย่าง กินเผ็ดเลยปะ เผ็ดจัดๆได้สักครึ่งทางแล้วก็เริ่มชะลอ สมมติว่าไปร้านส้มตำสั่งพริกกี่เม็ด เขาก็จะกิน เจ้ากินเลย พริกสองเม็ดก็พอ ให้ลองกินให้ลอง เจ้า กิน อ่ะเส้นแบบไม่ค่อยตุกเฮ้ยอร่อยเหรอโอเค นี่ข้าวเหนียวนะ ต้องกินกับน้ำพริกแจ่วปะ ข้าวเหนียวนี่ ครับ อร่อยไหม อือฮึ ปกติคือที่เจ้านายเลือกเมนูเนี้ยเพราะว่าเป็นของโปรดหรือว่ารู้สึกว่าก่อนตายต้องเป็นอันนี้เพราะอะไร ทำไมมันป๊อปอัพ อาหารที่เราทานกันอยู่ตลอด แล้วพอนึกเราไม่ออกผมจะสั่งเนี่ยชุดเนี่ยไป3 สิ่งเนี่ยข้าวเหนียว2 ห่อกินได้เรื่อยๆอะไรก็ได้ กินง่ายกินซ้ำจนคนงงว่ามัน ไม่เบื่อหรอวะ ชีวิตมันควรจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะ เจ้านายโทษนะ จริงๆแล้วผม ไหนแก้วใคร อันนี้น่าจะผม เอ นะ อใช่มีลิปเลยละ อ่ะ ตัวลิปเพื่อนเรา เจอดีกว่า โอเคต่อ โอเครู้สึกว่าวนซ้ำๆจนคนถามว่าไม่อยาก ใช่ ได้ใหม่ๆหร ไม่ อ ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้ เพราะงานที่เราอยู่เนี่ยมันต้องครีเอทีฟก็เลยตันแล้วก็อารมณ์เสียแต่งเพลงไม่ได้มันแต่งไม่ได้อ๋อมันบะหมี่ทุกวันเลยอ่ะมันไม่ได้ เราก็เลยลองเปลี่ยนเป็น เราต้องใช้ชีวิตสิ มันต้อง วะ ใช้ชีวิตบ้างใช่ มันไม่ได้ต้องแพงนะ แต่ผมหมายความว่า ให้มันหลากหลาย หลากหลาย ใช่ ต้องลอง แล้วทุกวันนี้ก็คือกินหลากหลายขึ้น มันเหมือนเดิม งงเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ย กัดปากเหรอ กัดจริงปะกัดปากจริงเหรอทำไมถึงเลือกแค่แบบ ใช่ ซิมโปแค่นี้ ไม่รู้อันนี้มันให้ความสุขผมสุดแล้ว ถ้าไปอันอื่นถ้าไปอันอื่นมันอาจจะแน่นนึกออกไหมไอ้นี่แป้งเยอะไอ้นี่เค็มไอ้นี่อันนี้มันโอเค เราคุ้นชิ นี่ น คือความสุขเราอืม แล้วอยากกินกับใคร ไมเคิลแจ็คสัน ไม่เข้าใจสั่นเหรอ ก็เพราะ ไม่รู้ผมแค่มันเป็นภาพแบบนั่งกินส้มตำกับไมเคิลแจ็คสันผมอยากได้เป็นปกอัลบั้มตัวเอง โทษแต่เซอร์นะเขากินส้มตำด้วย แล้วไมเคิลด้วย ไมเคิ ฝั ล น แจ็ ทา ค งดนตรีไงที่สุดในดนตรีของบ้านเรานึกชื่อใครได้ไหมไมเคิล Michael Jackson เขาเป็นตำนานอะเนาะ เป็นตำนานใช่ เราที่ผ่านมาอะไรที่รู้สึกว่าภูมิใจที่สุด ที่เราได้ทำหรือว่าได้สัมผัสอะไรเงี้ย คนฟังเพลงเรา อืม สุดท้ายมันกลับมา appreciate ตรงนี้ว่า เราชอบทำอะไรมันชอบทำเพลง แสดงว่าคุณ ใช่ เป็นคน priority งานค่อนข้างมาก ใช่ ถ้าไม่มีงานทุกอย่างมันหยุดนะพี่ งาน เงิน อืม ความรัก อืม ครอบครัวตัวเองคุณเรียงอะไรอะ ครอบครัว ลุ้นเนาะ เป็นคนที่ทำให้คนอื่นลุ้น ครอบ ได้ ค ดี รัว นะ ตัวเอง งาน เงินและ ความรักว่าย ากกว่าอีกครับ งานเงินความรัก เงินต่อไปแล้วเหมือนเสี่ยวจะหลังบึ้บอะอยู่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันไม่เคยเวิร์ก กูรู้เลยว่าหายมาจาก
อังกฤษ เหลืออะไรนะ เธอก็ดูอยู่เมกาด้วย เขาอยู่อเมริกา ก็ออกเมื่อเช้าไอ้รอดูนะตอบดีๆ เดี๋ย นะ วนะขอที่ก่อน อ่ะเรียงใหม่เรียงใหม่ มาลบเจอ เรียงใหม่ไม่เป็นไร ลบอ่ะเอาวันนี้เลยก็ได้วันเนี้ยผมตื่นมาวันเนี้ยเอาเซตวันเนี้ยตอนนี้มันค้างอะไรอยู่นะ งานงานความรัก เงินครอบครัวตัวเอง อ๋อ เพราะผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเริ่มไอตรงตัวเองและข้างหลังอ่ะมันโอเคแล้วสำหรับอายุเนี่ยมันเต็มแล้วแต่ว่าเรื่องอื่นยังต้อง manage อยู่ฮะ อันนี้เราอยากรู้ว่าพอเจ้านายให้ความสำคัญกับงานเยอะมากๆอยากรู้ว่าตั้งแต่ทำมาจนถึงทุกวันเนี้ยผลงานอะไรที่แบบไอ้เช่นนี้มันแบบมาสเตอร์พีซของกูอะ ยาก หลังๆมาภูมิใจในเด็กแล้วอย่าเพิ่งกลับเพราะว่าผมเห็นว่ามันยังวนอยู่เยอะมากๆมันขึ้น เฮ้ย เยอะมาก เราชอบเพลงนี้มาก แต่ว่าอันที่เล่นกับพี่ก้อยอ่ะ อ๋ออั อันนั้นอ่ะผมภูมิใจสุดอันนั้นอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเนื้อเพลงมันอะมันแคชชี่มัน เธอ แบบ มีข่าว อ๋อเธอมีข่าวใช่ อันนั้นผมรู้สึกว่าอันนั้นมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ทุก ทุกอย่าง process ทุกอย่างแล้วเข้าใจมันจริง ๆ แล้วก็คำชมมันพอดีกับแรงที่ให้ไปทุกอย่างแล้วมันอิ่มโอเคใช่ เราเคยคิดเล่นๆแบบว่าแบบเอ้ยถ้าเลือกได้อะเรารู้สึกว่าเราอยากตายแบบไหนได้เลย เคยได้ยินว่ามันมีเทพกรีกที่หัวเราะจนตาย คือมีความสุขสำลักความสุขจน ไปเลยหาย เหมือนหัวเราะแล้วหายใจไม่ทันเลย แต่มันจะหายใจไม่ออก ไม่แต่มันไม่ใช่โมเมนต์อะไรติดคอหรือไม่ใช่อะไรแค่มันแม่งหายอ่ะหัวเราะหาย เฮ้ยเจ้ามันตลกกว่าที่พี่คิดนะเนี่ย แต่ฉันว่าเนี่ยรีแลกซ์ไปถึง ใช่เขาจ้างรีแลกซ์เว้ย นี่แหละ เขาลงไปดูย้อนจะไปดูตอนที่เขาหลับดิเจ้านายจะแบบ อันนั้นตึงมากผมไม่กล้าตอบเยอะมันเรื่องความรักเรื่องอะไร จริงๆตอนนั้นเป็นคนละเรื่องราวอ่ะ ผมกลับไปดูอยากแบบไม่ เฮ้ย อะไร อันนี้ แต่ว่าวันนั้นเธอก็คูลอินเวนะ ใช่ เอ้ย ดีว่ะ แต่ว่าชอบเวอร์ชันนี้ของ ดูรีแลกซ์ดูรีแลกซ์เรากลัวว่าเราจะตาย เปรียบเทียบกับกลัวคนรักจะตายเรารู้สึกว่าสิ่งไหนที่มันรู้สึกเยอะกว่า คนรักตาย เพ ไม่ไหว ราะคนอยู่อะ ไม่ไหว คนอยู่มันต้องอยู่กับโม ไม่ เม ได้ นต์ อยู่ยังไงอ่ะมันไม่ได้เวลาอาบน้ำชอบคิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ ถ้าเขาไม่อยู่ ถ้า ไงวะ คนนี้ไม่อยู่เป็นไงอ้ว แต่ว่าเคยเป็น เซนซิทีฟป่ะ ไม่ได้เซนซิทีฟแต่คิดเยอะคิดไปเยอะ แล้วเรามีวิธีการแบบว่า ตัดชึบ ตัดเลยอย่างเงี้ยหรอ ก็คือเลิกคิด เดี๋ยวนี้มีใช่เลิกคิดไปทำอย่างอื่นแบบต้องเดิน คิดทำไม คิดทำไม คำถามสุดท้ายสำหรับอาหารจานหลักแหละเคยมีภาพวันสุดท้ายของเราแบบงานศพเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะเป็นยังไง เขาสีขาวๆไม่ไม้ ขาวๆไม่ ไม่ ไม้ ไม้ขาวๆแต่รูปเขารอหน่อยแล้วก็ เริ่มละลอนหน่อย เคยคิดป่ะว่ารูปไหนพี่ว่าอุ้ยกูว่าคุณเนี่ยแหละ ไม่เคยผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจด้วยว่าเอารูปนั้นเพราะผมไม่อยู่พูดแล้วแต่พูดได้คงมาผมจะเข้าฝันแต่อยากจะแบบ อยากเลือกรูปอยาก อันนี้พูดเอาคำนะ อยากเข้าฝัน แต่ไม่ลบหลู่ไม่ได้อะไรคือก็เชื่อว่ามีชีวิตเราความตาย เราเชื่อ แต่ตามศาสนาคือผมขึ้นสวรรค์เพราะว่าเป็นคนคริสต์เป็นคาทอลิกใช่ แต่หมายความว่าคือถ้าพูดขำๆกันตรงนี้นะพ่อแม่ผมชอบหลอนบอกเดี๋ยวตอนกูแก่ตายเดี๋ยวจะโผล่มาใต้ผ้าห่มหน้าเละๆ มาหา แกล้งเรา จะพูดทำไมอ่ะ เราว่าเราคิดแล้วว่ามันเดี๋ยว จะพูดทำไมก็เลยคิดว่าอยากจะเข้าฝันแล้วก็ พยายามคุยสิ่งดีๆกับคนอื่นเพราะรู้ว่าโลกมันโหดร้ายใช่ เจ้าขุนกับเจ้าสมุทรเราจะเข้าฝันใครก่อนใครหลัง ขุน ทำไมคือ ทำไมอ่ะ เพราะอะไร รีแอคชั่นใหญ่กว่าแล้วก็ผมจะเริ่มปิดแอร์ก่อนปิดให้มัน เรารู้สึก อะไร ว่า วะนั่งเล่นว่าเริ่มปิดทีวีแก๊กอีกสักหนึ่งก๊อก ไอ้หมุดผมว่าด่าผี อ๋อใส่สู้ who's that man เราโอเคไปก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปกันที่ ของหวานค่ะ อาหารจานสุดท้ายค่ะ และนี่ก็คืออาหารจานสุดท้ายของเรานะคะ เป็นของหวานนั่นก็คือเฉาก๊วย ไอ้ก้าวก็เฉาก๊วยป่ะ ใช่ เพราะชอบไหม ชอบ แต่ว่าไอ้ก้าวเป็นเรื่องของ ไอ้ก้าวบอกไม่ชอบ เวลาไปหัวหินตอนเด็กๆมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้าโรงแรมแล้วมีอันนี้อยู่ตลอด ช่วยสนใจน้อยนิดนึงหัดมาใส่หัวใจหน่อยชื่อจำชื่อร้านได้ปะ มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อยอ่ะคือถ้าไปหัวหินแล้วลองเสิร์ชอันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อย ยังมีอยู่ปะ มีอยู่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว
แต่แบบมีอย่างอื่นด้วยนะ แต่มีเฉาก๊วยอยู่ในร้าน แต่เฉา นั้น ก๊วยอร่อยมากแล้วก็ต้องไปหัวหินทุกปลายปีเพราะผมไปร้านเนี้ย อ๋อเหรอเพื่อนนี่เหรอ ก็ด้วยแต่ว่าก็ ก็คือไปหัวหินนะ ก็ไปหัวหินนั่นแหละ บ้านในโพหินด้วย ไปหัวหินนะใคร อุ้ยแรง อุ้ยครอบครัว ครอบครัวเหรอ อุ้ยเพลินใช่ไหม มึงเทหมดเลยอะก็ ของกูก็เทหมดเจ้านายเคยรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตมารู้สึกติดค้างอะไรกับใครไหม ไม่มีแต่อันที่มีพูดไม่ได้ มันอาจไม่มี เป็นคนชอบเคลียร์ทุกอย่างให้หมดเลยไม่งั้นผมนอนไม่หลับใช่ก็เลยพยายามมาออกผมชอบค้างคาแล้วจะเป็นคนแบบเป็นคนขี้เกรงใจใช่แต่พอทำงานแล้วมันเกรงใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันต้องฟังตรงนั้นใช่มันต้องโอเค อันนี้เป็นแบบไม่ต้องเป็นคนที่เราติดใจหรือค้างคาก็ได้แต่ว่ามีอะไรอยากบอกอะไรใครไหมสมมติว่านี่คือสุดท้ายแล้วตายเลยนะแล้วยังไม่ได้คือไม่มีโอกาสกลับไปเจอใครแล้วอะ ผมอยากถามดิอ่ะผมอยาก ถามได้ ผมอยากถามพ่อแม่เอาแบบจริง ๆ แบบเขาไม่ต้องเป็นพ่อแม่ไม่ต้องสอนไม่ต้องติไม่ต้องอะไรเลยว่าไอตอนนี้มันเป็นยังไงแบบชีวิตผมโอเคอยู่ไหมแบบมันยังเห็นว่าโอเคไหมหรือไปในทิศทางไหนในสายตาเขาอะผมจะอยากรู้ แป๊บนึงแล้วเราเล่าชีวิตที่เราถามเขาปะ เคยถามปะ ถามแต่ว่ามันจริงจังไปอะนึกออกปะมันคงไม่มาตอบกันอย่างนั้น ซึ่งตอบไม่ได้หรอกผมว่าพ่อแม่มาคิดก็ตอบไม่ได้หรอกแต่ว่า อยากรู้ แล้วเรามองตัวเองยังไง เราเล่นไม่ใช่ผมว่าคือผมมองตัวเองคือผมจะมองแต่แบบคือถ้าคิดปุ๊บสิ่งแรกที่คิดคือมันเป็นช่องโหว่ที่ยังเป็นคนคิดเยอะยังเป็นคนนู่นนี่แต่ว่าหลังๆมาคือเริ่ม appreciate ตัวเองมากขึ้นนิดนึงแล้วมันดีขึ้นแล้วมันทำงานได้ดีมากผมว่าก็อยู่อย่างเงี้ยโอเค อยากให้แบบลอง describe คำว่าเจ้านายในวันนี้ อยากให้รู้ว่าเราพยายามที่สุดในทุกเรื่องมาตลอดคือพยายามคิดให้มันดีมาตลอดแต่พอเข้าช่วงวัยหนึ่งที่หัวมันดื้อๆผมแบบก็มาโกรธตัวเองว่าเราจะไปทำดีทำไมในเมื่อมันบางอย่างก็ไม่ได้ดีแต่พอโตมาเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ยมันก็ปลดล็อกอีกอันว่าบางอย่างในชีวิตมันก็มันไม่ได้แปลว่าต้องได้ตลอดมันไอ้นี่มันก็มาเพื่อให้รู้ไอ้นี่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แค่ว่าเราทำดีที่สุดเต็ม ใช่ ที่ แล้วมีอะไรที่เป็นห่วงไหมที่จะ ตอนนี้ ไป น้องๆ2 คนเฉยๆมันออโต้อยู่แล้วแต่ถามว่าเขาน่าเป็นห่วงไหมก็สนุกมากคือสุดท้ายมันจบมาว่าทำไมไม่คิดเหมือนผมแต่ตอนนี้รู้แล้วมันคนละแนว ซึ่งวิธีที่เราจะพูดกับเขาอ่ะคนชนิดนี้ต้องพูดแบบนี้มันจะเก็ตแบบนี้ไอคนนี้ต้องซึ่งตอนนี้เพิ่งเก็ตว่าอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้ เขาแค่ไม่เหมือนเรา ใช่แต่คือมันเลี้ยงนอนด้วยกัน3 คนมาตลอดจนโตเป็นสิ่งที่ดีในหัวผมคือเรา3 คนต้องได้เหมือนกันแต่พอมันแตกโตมาไอ้นี่มันอยากได้แบบนี้เรื่องของมันเขาอยากได้นี้เราแค่แบบเฮ้support อยู่ทำดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าสักเวิร์ดที่เราแบบ ต้องพูด หรือสักเซนเทนที่อยากบอกน้องมันคือคำว่าอะไรที่ป๊อปอัพขึ้นมา ใจเย็น เซ ใจ น เย็น ใจเย็น ๆไม่ต้องรีบเลย ไม่ต้องรีบ แล้วถ้าเจ้าสมุทรอ่ะ เขาหมุดยังบอกอะไรไม่ได้เพราะเขายังอยู่ในวัยเรียนที่เป๊ะมากแล้วผมมาขุนก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าแต่แบบเราให้เขาเลือกจริงๆดีกว่าว่าอยากจะไปตรงไหนไม่ต้องพยายามมาลองตรงนี้ก่อนดนตรีอะไรคือมันไม่ต้องตีกรอบเลยพี่ๆก็น่าจะรู้ทำงานตรงนี้มันมีบางคำถามที่ไม่ได้ต้องได้ยินบางอย่างไม่ได้ต้องอ่านบางอย่างไม่ได้ต้องก็เลยแบบไปเต็มที่เลยก่อน แต่ตรงนี้มีอยู่แล้วแต่ตรงนั้นไป มีอะไรอยากบอกคนที่เมกาไหม คิดถึง น่ารักอ่ะอันนี้เป็นฝั่งน้องๆแล้วในฐานะวัยนี้มีอะไรอยากบอกคุณพ่อคุณแม่ไหม have fun ฟัง เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าพอมาเป็นพ่อแม่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนเยอะมากแล้วคนเป็นลูกไม่ได้เห็นหรอกว่าก่อนหน้านั้นเขาเท่กันมายังไงจนตอนนั้นนี่คือhave fun จบ ทุกคนมี มันดี เวของตัวเอง มันดีแล้วมันดีมาก ทุกคนก็ใช้ชีวิตในของตัวเองสุดท้ายแต่อยากให้เจ้านายบอกตัวเอง1 ประโยค good job Good job good job เท่ปะ จังหวะเมื่อกี้ได้มากดีมากเจ้า กีอิตกรรมเดียคือฝากเพลงผมไม่รู้ปล่อยเมื่อไหร่แต่ว่าเพลงใหม่ชื่อเพลงรักฮะ โอเค เป็นเพลงเร็ว เป็นเพลงสนุกอยากปล่อยก่อนปีใหม่ฮะ อ๋ออุ้ยถ้าก่อนปีใหม่ก็ไม่นานนะ ฝากด้วยครับ ใช่เห็นเจ้านายในเวอร์ชั่นที่แบบเติบโตขึ้นจริงๆอ่ะ มีช่องทางอะไรที่ติดตามได้เป็นพิเศษปะ ช่อง YouTube ค่ายเหมือนเดิมครับ JMD Channel แล้วก็ Instagram Facebook TikTok
ทวิตเตอร์ X อะไรว่าไปคือเจ้านายเหมือนเดิมครับเจ้านายเลย คืนให้ ฝากด้วยฮะ ฝากเจ้านายด้วย ฝากเจ้านายด้วย นี่ฉันรอก่อนคอนเสิร์ตคุณนะ น่าจะขอผมทำนายตัวเองไว้อะแบบเป็นคนชอบคิดมากไงอาจจะอายุ27 อ้าว เจ็ด 27 5 ปีไว้ได้ คอนเสิร์ต ได้เลย รอตอนนั้นเราเท่าไหร่ โอเค แล้วเว้ย เราก็27 แกว่าเรา พี่ ยี่ บอก สิบ ว่าคนยุคนี้มันแก่ช้าเว้ย พี่ว่าพี่ ใช่ 3 คนใครมีลูกก่อน ไม่ใช่พี่อ่ะ พี่ไม่รู้ คือ ไม่ใช่ ร้อง พี่ ได้ด้วยค่ะเขียนกันสุดว่า มึงแหละมึงอะ หุย ก็ ขอท้ายสุดนิดเดียว อยากมีลูก เอ ปะ อแสดงว่าอยากมีลูกไหม ตอนเด็กหรือคิดภาพอะไรมาแบบคืออยากมีแต่หลังๆไม่ค่อยแล้วใช่ มีเหตุผลปะ โอเค อยากลองเลี้ยงหมาก่อน อ๋อโอเคเจ๊จริงมันเป็น ลองเลี้ยงหมาให้ได้ถ้าเลี้ยงรอดก็ค่อยเลี้ยง มา ลูก ก่อนมาก่อน โอเค โอเคพี่จ้าขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ฝากเจ้านายด้วยนะคะ ฝากเจ้านายทุกช่องทางนะคะ thank you บ๊ายบาย เจอ last upper นะคะ เห็นแล้วว่าเราก็เริ่มวนแขนแล้ว เราเริ่มวนแล้วเป็นก้าวเป็นเจ้านาย แล้วดูต่อไปว่าจะทำได้ไหม EP 3 ยังไง EP 3ก็ยังไงดี แต่ว่าแน่นอน เป็นพีระมิด รายการนี้มีทั้งชายหญิงนะคะ ได้ค่ะ รอชม last upper EP ต่อไปบ๊ายบาย บายค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยหนุกมากเนาะ เออ ขอบคุณ ใช่ ค่ะ อยู่เลย ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ลื่นกว่าที่คิดตอนแรกผม ลื่น คิดว่าต่อ เลย ไป หนุกเลย เฮ้ยเจ้านายชิลมากอะเอาง่าย